เพราะเรารู้ว่าคุณแม่ของเพื่อนเราทำอาหารอร่อยที่สุดโอ๊ยเราเลยขอมาบุกครัวเพื่อนคนนี้กันรสมือแม่เฮ้ยมาไงอ่ะเฮ้ยมายังไงเพราะว่าเสียงเมื่อกี้คุ้นมากเพราะเรารู้ว่าคุณแม่ของเพื่อนเราทำอาหารอร่อยที่สุดโอ๊ยหลังจากที่เรานะครับไปชิมรสมือแม่ของบ้านอื่นมาเยอะมากๆแล้ววันนี้นะครับถึงคิวของบ้านผมแล้วครับไม่ใช่บ้านผมเพราะว่าเราเนี่ยนะไม่ได้เจอแม่มานานแล้วแล้วก็ไม่ได้กินอาหารรสมือแม่มานานแล้วก็แบบคิดถึงก็เลยแบบชวนแม่มาหน่อยใช่เพราะว่าครั้งนี้จะบอกว่าเบบีหลายๆคนเนี่ยชอบแบบบอกเราว่าอยากเห็นป๊าปี้ทำบ้างปกติเนี่ยก็จะเห็นกันทำอยู่กับป๊าปี้ใช่ไหมแต่ป๊าปี้ก็จะคอยช่วยจำนู่นนี่นั่นแต่ว่าครั้งนี้นะครับก็ให้เบบีได้ดูเลยวันนี้ป๊าปี้เนี่ยเขาจะทำอาหารเองเพราะเราเนี่ยจะอยู่คนละทีมส่วนกันเนี่ยก็จะมีพี่อาร์มนะครับวันนี้มาเป็นผู้ช่วยครับรอดูว่าฝีมือไอ้ออฟเนี่ยมันจะมาถึงขนาดไหนใช่แล้วทำไมเรามากันที่นี่อะครับไม่ไปบ้านคุณอะบ้านผมของเยอะมันรกแล้วแบบไม่สะดวกอะไรเงี้ยมีแต่ขี้ฝุ่นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไม่อยากให้ไปเพราะที่บ้านเป็นโรงงานด้วยก็เลยแบบมาแถวนี้ดีกว่าสุขอนามัยคือที่หนึ่งใช่วันนี้จะได้ทานอาหารรสมือแม่กันแล้วแต่ผมอยากรู้ว่าปกติก่อนหน้านี้กันนี่เคยมีโอกาสได้ลองทานรสมือแม่ไหมหรือว่าคุณเคยพากันไปเจอคุณแม่ไหมไม่เคยพาไปครับแต่คุณแม่จะนำพาตัวเองมามาหาเองแม่จะชอบมาเจอไม่มาที่บ้านใช่ไหมได้ไม่มาเองเนี่ยใช่แบบนี้รสมือแม่เนี่ยก็ยังไม่ได้เคยกินแต่ว่าจะมากินวันนี้วันแรกเดี๋ยวรอกินได้เลยแม่ผมเนี่ยทำอาหารหน้าตาผมทำอาหารมันหน้าตาผมจืดหน้าตาดีลองชิมดูสิเผื่อจะติดใจไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าโอเคครับไปกันเลยครับแม่ครับมาแล้วครับสวัสดีครับมรดกก่อนโอ้ยไม่มีอะไรสักบาทอะลูกชายแม่เคยพากันไปหาแม่บ้างไหมครับไม่เคยมีแต่ว่ามาเจอที่งานอะไรอย่างเงี้ยมาเจอโดยบังเอิญตลอดทุกงานเวลาแบบไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยเขาแบบไม่บอกไงแล้วก็บอกบังเอิญผ่านมาแถวนี้แต่แม่คุณชอบบังเอิญบ่อยมากเลยใช่ผมบางทีผมอยู่หลังเวทีแล้วก็แบบอ้าวแม่สวัสดีครับมายังไงผ่านมาแถวนี้ลูกผ่านมาแถวนี้ล่าสุดเราไปที่สยามป่ะไปที่เจอแม่แล้วก็ไปยืนอยู่ตรงที่แบบแฟนคลับเขายืนกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบเอ้ยแม่กูมายังไงวะเจอไพ่ทุกงานพอแม่เขาก็ไปยืนแฝงอยู่ในแบบว่าเบบีอ่ะเขาก็ไปยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็นี่แม่ไปงานอะไรไม่เคยบอกล่วงหน้าแล้วก็แบบมีงานที่ไอคอนสยามอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปรวมแฟนคลับใช่ป่ะให้ทำท่านี้ลองไปซูมดีๆครับเจอเหรอแม่กูก็ทำอย่างนี้จ้าทำเป็นดอกบัวเลยจ้าไปดูพฤติกรรมต่อหน้าดีแล้วเขาได้เล่าเรื่องกันให้แม่ฟังมาป่ะแบบเวลาทำงานหรือว่าเนี่ยงานของลูกต้องเป็นแบบนี้นะเล่นซีรีส์คู่กับกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลยเคยดูเรื่องอะไรชอบเรื่องอะไรครับก็ดูอยู่หลายเรื่องปีหน้าเรื่องอะไรครับแม่ปีหน้าเลยไม่รู้หรอกปีหน้ามีไหมเล่นด้วยกันไหมครับปีหน้าเรื่องมีจะดูผ่านมีป่ะมีทำหน้าไงมีอยู่ดูผ่านก็ชอบเล่นเป็นแบบแกล้งกันไปแกล้งกันน่ารักบางทีดูแล้วมันก็มันไส้อะเป็นไงแบบตอนเด็กๆครับแม่ป๊าปี้เขาเป็นคนกินยากอยู่แล้วหรือเปล่าจริงๆเขาเป็นคนกินง่ายนะกินได้ทุกอย่างอะแต่ว่าแบบเราเอาความสะดวกของเรามากกว่าไงทำอะไรเขากินเขาก็กินได้แต่พอโตขึ้นมาเขากินแบบน้ำจิ้มเขาก็ไม่กินอันนี้เขาไม่กินตั้งแต่เล็กอยู่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไม่แต่แม่จะรู้ไงว่าเราไม่กินอะไรแล้วเขาก็แบบจะเลือกไอ้นี้ก็คือเป็นอาหารง่ายๆที่ไม่ทำเขาก็กินอะไรอย่างเงี้ยทุกเช้าเราจะเป็นแบบข้าวเหนียวไก่ย่างไม่กินเองจ้ะแม่ป้อนมันก็ไม่ถึงขั้นอย่างนั้นแต่ว่าคือเอาความสะดวกของแม่ด้วยไงคือแม่หาอะไรมาให้เขาก็กินได้อะแล้วมีของโปรดไหมครับแบบที่เขาชอบกินเลยเป็นพวกผัดปลาหมึกกรอบผัดอะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่ก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยหรอกก็นานๆจะทำให้เขา เขามีช่วยแม่ไหมครับ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าแม่ซัพพอร์ต ตั้งแต่เล็กจนโตคือแบบเมื่อก่อนเขาเล็กแล้วก็เรียนหนังสือก็คือเรียนหนังสือไป อะไรก็ไม่ต้องไปวุ่นวายอย่างเงี้ยมีหน้าที่เรียนก็คือเรียน เพราะว่าเสื้อผ้าที่คอนโดเขาก็เอากลับไปซักบ้านใช่ อ๋อ อันนี้แม่บังคับให้เขาเอากลับไป ไม่งั้นจะไม่กลับไปหาแม่แน่ มีไหมที่ไม่มีตัวกลับไปแต่ว่าเสื้อผ้าไปส่งถึงบ้าน ก็มีบ้างบางทีก็เก็บเกิบบ้าง ทีนึงอะไรอย่างเงี้ย แก็บเกิบ แบบ บ้าง ถ้าเขา แล้วแต่ ไม่ว่างจริงๆอย่างเงี้ย บางทีก็ให้ บ้าง ให้พ่อมาเอาบ้าง เอา อ่า เยอะ ใช่ ดีจังสบาย แม่ซัพพอร์ตไงกูบอก ทุกวันนี้ผมมานั่งซักผ้าเองเลยอะเฮ้ยอยากมีคนซักผ้า ไม่ อยากมีแม่ ทำให้เพราะเขาให้เงินใช้เพราะเขาให้เงินใช้อยู่ เป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น พูดถึงรสชาติอาหารลูกชายแม่ดีกว่าปกติเขาชอบกินรสแบบไหนครับ กินแบบจืดๆอะ จืดๆนี่หน้ามันเลยจืด มึงด่ากูมึงก็เหมือนด่าแม่กูอ่ะ กับแม่สวยค่ะ แล้วปกติเวลาเขาจะให้เงินแม่นี่เขาจะแบบมีแบบเป็นแบบรายอาทิตย์รายเดือนหรือว่าอะไรนานๆมาทีอะไรเงี้ย อ๋อออฟเขาจะโอนให้ต้นเดือนเขาก็โอนให้เลย แล้วตรงเวลาทุกเดือนไหมครับ วันที่ 1 วันที่ 2เขาก็โอนแล้ว อันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้กลางเดือนยังไม่ ให้ไปจนใช้หมดแล้ว จนใช้หมดแล้ว ก็คือที่พูดมาคือขอเพิ่มนะรู้ยังรู้ยังขอเพิ่มนะอืม ถ้าไม่มีเงินนิรินทร์มันรู้จักอากู ใช่ใช่ ถ้าเวลามีสีน้ำตาลสีม่วงให้อะรู้จักกูออฟ แต่ถ้าเป็นแบงค์แบงค์20ไม่เอาแบงค์100ก็ไม่เอา ถ้าเห็นแบงค์ปุ๊บนั่นแหละรู้จักกูออฟ เพราะว่าเขาจะไม่ให้เราอุ้มเลยไอ้นิลินอ่ะจะไม่ให้เราอุ้มเลย ไม่รู้จักเลย ถ้า ไหว้ก็แบบจะเคอะเขินมากๆอะไรอย่างเงี้ยต้องยื่นก่อน ต้องยื่นก่อนนั่นแหละรู้จักเลย ใช่แม่มันสอนมาดีเลี้ยงหลานไป บอกเลี้ยงไปเถอะตัวเองไม่มีก็เลี้ยงไปเถอะ เขาก็มีเด็กให้เลี้ยงอีกคนหนึ่งแม่เด็กหนึ่งปี โอ้เด็กคนนี้ช่วยหาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กคนนี้ช่วยหาไม่เป็นไรช่วยกันหา แล้วลูกชายแม่เนี่ยแบบนานๆทีจะกลับบ้านแม่จำได้ไหมว่าเมนูล่าสุดที่ทำอาหารให้เขากินคือเมนูอะไรครับ แต่ว่าล่าสุดอ่ะน่าจะ5 ปีเป็นอย่างน้อย ที่ 5-6 เขาทำให้กินอะนานมาก ได้ละ ก็คือไม่ได้กินอาหารรสมือแม่นานมากแล้ว ใช่ นานมาก วันนี้รู้สึกคิดถึงอาหารรสมือแม่ไหมจ๊ะ อยากกินมากอยากกินผัดหมี่ซั่วมาก แต่ปกติเนี่ยทำผัดหมี่เจก็อร่อยแต่ว่า ยากิโซบะ นั่นแหละแต่ว่าวันเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้กินนานกว่าก็เลยแบบอยากลองกินอันนี้ดู โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับป๊าปีจะได้กลับมากินรสมือแม่อีกครั้งแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องแข่งขันกันด้วย วันนี้กันมีผู้ช่วยกันด้วยกันก็คืออาร์มกับการแท็กทีมกัน จะเอาผู้ช่วยอีกเหรอ แล้วฉันน่ะ ก็นี่ไงแม่หูเขาทำมานานแล้วป๊าปีก็แค่ช่วย เหรอแล้วฉันต้องแข่งคนเดียวป่ะใช่กับเขา2 คนใช่ตาย แล้วจะรอดไหมเนี่ยแล้วจะรอดไหมเนี่ย ไม่อะ แล้วเนี่ยมันไม่เคยทำเลยแม่ ก็เห็นแต่ มั การ ยืน ทำทุกที มันยืนชี้อยู่เดี๋ยวนี่ไงใส่นี่ลงไปสิเนี่ยใส่นี่ลงไป เขาช่วยจำเขาช่วยจำ เป็นสายแบบทฤษฎีปฏิบัติศูนย์ขั้นตอนการผัดใส่น้ำมันก่อนใส่เครื่องในเลยเพราะเดี๋ยวไม่สุกต่อไปปุ๊บเรา ผัดอันนี้ ผัดอันนี้เลย ใส่มะเขือใส่พริกไทยสดด้วยอ่ะทำหมูก่อนเป็นสายแบบทฤษฎีปฏิบัติศูนย์ วันนี้เราจะเห็น วันนี้แหละจะได้รู้ ต้องลงมือ งั้นเราไปดูรสมือแม่กันก่อนดีกว่าครับ วัตถุดิบผัดหมี่ซั่ว เส้นหมี่ซั่ว กุ้งขาว ปลาหมึก แฮม เห็ดหอม กะหล่ำปี แครอท น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกไทย น้ำมันพืช โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ห้าม เปิดเตาพี่อ้ามเปิดเตา ขอเก้าอี้ให้แม่หน่อยได้ไหมครับแม่มองไม่ค่อยเห็นลอก ไม่ต้อง ในขณะที่แม่ทำแม่ต้องบอกสูตรพวกผมด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวผมทำกันไม่เป็น 3 ช้อน น้ำมัน เอา 3 ช้อน ง่ายๆเอาง่ายๆเอาง่าย ต้องมานั่งทำเองอ่ะ วันเนี้ย ๆก็ลองดู น้ำมัน3 ช้อนใส่เห็ด เห็ดประมาณ2 จุบ เจียวเห็ดให้มันหอมก่อน ต้องใส่ซีอิ๊วมาให้มันเค็มๆหรือเห็ดมันเค็มอยู่แล้ว เห็ดไม่เค็ม แต่เส้นหมี่ซั่วนี่แหละจะเค็ม เอ้าเหรอ มันเค็มที่เส้นเหรอ จ้ะ
น่าจะให้ทำบาจ่าง โอ้3 วันก็ไม่เสร็จ 3 วัน 3 วันก็ไม่เสร็จ พอเห็ดเริ่มหอมใส่กุ้ง ผมว่าไม่น่ายากละมั้ง ดูไว้ ดูอยู่แอมนี่ก็หั่นเป็นแบบหั่นเป็นเต๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ หั่นสี่เหลี่ยมง่าย แฮมกี่ชิ้นพี่แอม ๆนับเลยนับเลย แต่คือเวลาผัดให้ที่บ้านเขาไม่เคยห่วงเครื่องเลยเขาใส่แบบซื้อมาโลนึงใส่โลนึงอะไรอย่างงี้เลยนะแบบ เยอะมาก แล้วด้วยว่าบ้านคุณคนเยอะไงเขา ใช่ ทำเยอะๆก็แบบ ไม่ได้ใส่ตลอดเลยป่ะแบบกุ้งปลาหมึกแฮมเลยป่ะ ใช่ประมาณนี้เลย แต่เมื่อก่อนทำร้านอาหารนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ มัน คืนเขาไปหมดแล้ว มานานแล้ว เป็นอาหารแบบไหน เป็นร้านขายอาหารตามสั่ง อืม สมัยก่อนนี้นะ ไม่ต้องใส่เยอะไม่กินผัก นะคนอื่นกิน โอ้ย เอออันนี้คือซีอิ๊วนะคะจะใช้เส้นสีขาว 1 ช้อน2 ช้อน1 ช้อน2 ช้อนต้องหวานมากนะคนอื่นเขาไม่ได้ชอบหวานเหมือนฉัน 221 ฝีมือของแม่เนี่ยรสชาติอาหารของแม่เนี่ยมันต้องเป็นรสชาติประมาณไหน ๆมันจะออกหวาน ว้าว เพราะว่าลูกติดหวานจ้า ติดหวานจ้า จนถึงเป็นเบาหวานทุกวันนี้ ไม่ต้องบอกก็ได้ แต่ปลายปีก็ต้องเลิกกินหวานป่ะแบบลดป่ะ ก็น่า ถ้าเป็นกรรมพันธุ์ ใช่ ก็น่าจะมีสิทธิ์เป็นได้เหมือนกัน มีมรดกให้ มีมรดกให้ก็คืออันนี้แหละ เบาหวานเป็นมรดก มันจะไหม้แล้วนั้นอ่ะ ไม่ไหม้ไม่ไหม้ นี่เสร็จแล้วผัดหมี่ซั่ว ลองชิมดูซิเป็นไง ไม่ อร่อยอ่ะ ได้โอเคอยู่ มันไม่ยากหรอกง่าย ใช่ ถ้ามันยากกับแม่ทำไม่ได้หรอก โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปแข่งกันนะครับ ว่ากันพี่อาร์มแล้วก็ฝั่งกับปะปีนะครับ ว่าใครจะเหมือนรถมือแม่มากกว่ากันครับ เย้ และการแข่งขันกำลังจะเริ่มนะถามทำไมอ่ะ โอเค ทำไม ก็มันอร่อยอ่ะ การแข่งขันนะครับระหว่างอ๊อฟจุมพลและการอัธพันธ์นะครับจะต้องมาดวลฝีมือกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยแข่งกันมาก่อนเขา ครั เป็ บ นคู่กันมาตลอด ครับ วันนี้เขาต้องมาเป็นศัตรูกัน ครับ หน้ากระทะ อ่า มาดิ พร้อมแล้วครับ ในเมนูผัดหมี่ซั่ว อันดับแรกนะครับ ใส่ก่อนเลย น้ำมัน โรยอย่างไม่กี่พิถันมีการหยอดแล้วก็วนให้เป็นวงกลมจะได้ทั่วกระทะ มีตัวช่วยไหมครับ ไม่มีครับ ตอนนี้นะครับทางฝั่งนะฮะเตาดำนะครับได้เริ่มผัดหอมแล้วนะครับ พี่อาร์มแล้วไงต่อ ฮะผัดหอมให้ได้กลิ่นก่อนได้กลิ่นหรือยัง ได้กินแล้ว กลิ่นหอมกับกลิ่นออฟอันไหนหอมกว่ากันอันไหนหอมกว่ากัน อันนี้กิน ฉันสิ อันนี้กิน ฉันสิ กินอันนี้จะไหม้แล้ว ต่อไปอะไร ใส่กุ้ง เอ้าอ๋อ กุ้งนี่ไม่ใช่กุ้งธรรมดานะครับ เป็นอะไรครับ เป็นกุ้งแช่กุ้งแช่เลยกุ้งแช่ใส่ทั้งหมดปะล่ะมันจะได้ไม่มีสับ เยอะไปปะวะ เอาตัวนี้ออก ฝั่งกระทะแดงนะครับผมตอนนี้เพิ่งจะเริ่มใส่กุ้งลงไปนะครับทางฝั่งนี้นะครับ จะมาพูดอย่างกูทำไม พี่อาร์มพี่อาร์มพี่ นิ่ง อา ๆแบ ร์ม บนี้นะผมว่าใจ ขอ เขา น้ำได้ปะ ต่อม
เอาผิดสูตรเขาอีกแล้ว ใส่ได้ใส่ได้ ได้เดี๋ยวเราปรุงทีหลังไง ใช่ ก็อยากให้ผักมันไอ้นี่หน่อย โอ้ต้มหรือเปล่าเนี่ยต้มจับชายโอ้ย เราปรุงตอนมันมีเส้นอยู่หรือว่าอะไรใช่ปะ ใช่ไม่บอกทำไมวะลืมไปไง คนมันอยากช่วย อุ๊ยอะไรวันเนี้ย ใส่บ้างใส่บ้างกลัวไม่เท่าเทีย กลัว ม ไม่ใช่กลัวผักไม่สุกอะ ฝั่งนี้ดูแบบไม่ได้เลยอ่ะหน้าตาแห้งมาก จริงเหรอ หน้าตาแห้งมาก พี่ยามชิมดิ หวัง หวานเนาะช้อนเดียวเองนะหวานเนาะอันนี้เพิ่มแล้วกันเนาะนิดนึงเค็ม ไม่ได้อยู่รอ ๆเอานิดนึงเอานิดนึงแล้วกันว่าหวาน เส้นมันก่อนฝั่งกระทะดำมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับผม ดีกว่า จะทำอะไร พี่ยาม จะทำอะไร เอาเครื่องออกมา เอาเครื่อง เอา ออก เส้นเอาเครื่องออกเดี๋ยวเราผัดแต่เส้นอย่างเดียวแล้วก็ใส่รวมกันได้เลยน้ำตาล เป็นสูตรพิเศษนะครับ เป็นสูตรแยกเครื่องแยกเส้นกับลูกค้าสั่งแบบว่ากลับบ้านไม่อยากให้มันรวมกัน โอเคได้จานจัดจาน นี่ทำอะไรครับ แยกย้ายของคลุกเขาได้ ดูดิ ดูความเชฟเขาดิ เฮ้ยทำไมจานแดงไม่มีจานแดง อ่ะ จานถ้วยไม่สุกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอาหารจีนทำไม่ยากแต่ว่ามันอยู่ที่ความไว ถ้าทำนานเนี่ย ของคนที่เสร็จก่อนเนี่ยแพ้แน่นอน แพ้แน่นอน เพราะมันจะเย็น บอกเขาไปชื่อเมนูอะไร ผัดหมี่ซั่วยั่วจุมพล ผัดหมี่ซั่วมัวคิดถึงแม่ ครับผมต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคุณแม่เนี่ยจะรู้หรือเปล่าว่ารสชาติของจานไหนนะครับเป็นรสชาติของลูกชายตัวเองนะครับผมมาดูกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะมาถึงช่วงที่คุณจะรู้แล้วนะครับว่าคุณแม่เนี่ยจะเลือกถูกหรือผิดนะฮะจานไหนจะเป็นรสชาติของลูกชายตัวเองนะฮะรสมือแม่วันนี้คุณแม่ลองชิมได้เลยครับ จะได้กินฝีมือลูกแล้วนะครับแม่ เนี่ย30 ปีเนี่ยเพิ่งจะได้ชิมฝีมือลูกวันเนี้ยจะจานไหนยังไม่รู้นะ อันนี้พอมีรสชาติ มีเค็มมีหวานอยู่หน่อย อืม เดี๋ยวลองจานนี้ดูซิเป็นยังไง ตัวนี้เผ็ดพริกไทยมาก เผ็ดพริกไทยมากๆไม่มีจานแดง อ่ะ จานถ้วยไม่สุกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอาหารจีนทำไม่ยากทำไม่ยาก ๆตัวนี้เผ็ดพริกไทยมาก เผ็ดพริกไทยมาก ๆ แต่อันเนี้ยมันมีรสชาติแต่ว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่ แม่ครับแม่คิดว่าจานไหนเหมือนรสมือแม่มากกว่ากันครับ จานนี้ค่ะ จานแรกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจืดพอๆกับของแม่ อ่า แต่อันเนี้ยมันจะออกเผ็ดไทยหน่อย จานที่เหมือนรสมือแม่มากที่สุด นั่นก็คือจานหนึ่ง สองสาม เฮ้ย บอกแล้ว ไม่เคยเข้าครัว แต่ว่าวันนี้เนี่ยป๊าปีเขาแพ้ใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆคนแพ้เนี่ยเราจะมีรางวัลให้ ๆ
แต่ต้ ต้ อ อง ง ปิ ปิ ด ด ตา ตา อุ้ยงงมากอยู่ดีคนแพ้พี่รางวัลพี่อาร์มปิดตาแบบนี้หน่อยปิดแน่นๆมันชอบแอบมอง และของรางวัลของผู้แพ้คือ และของรางวัลของผู้แพ้คือ1 2 3 Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดปีนี้ขอให้ดีกว่าปีที่แล้วก็พอ โอ้ยให้คุณแม่อวยพรวันเกิดลูกชายหน่อยครับ ก็ให้มีงานเยอะๆ ให้ร่ำให้รวยนะลูก ก็ขอให้ป๊าปีมีงานเข้ามาเยอะๆ มีคู่กันไปเยอะๆ แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพตัวเองดีๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ 30 แล้ว แต่เขาก็ยังคงไม่แก่หรอกครับ ก็แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะครับ 30 ยังแจ๋วอ่ะ 30 แล้วอย่าซ่าให้มากอย่าซ่าให้มาก ครับผม เราก็ทำงานด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้ว มีอะไรแบบเป็นห่วงมีอะไรอยากจะบอกเขาไหม เขาโตแล้วครับเขาแบบไม่เป็นห่วงเขาเพราะเขาแบบว่าเขาคิดเก่งมากกว่ากันนะว่าคิดเขาเรียกว่าอะไรนะคิดโตแล้ววางแผนมากกว่ากันใช่ครับก็ไม่เป็นห่วงเขาก็แค่เรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาทำงานทุกวันอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเขาอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณค่ะ ก็ห่วงเขาอย่างนี้แหละ เพราะว่านิสัยก็กวนๆอย่างนี้ยนะ กลัวจะตายเพราะปากแม่ ก็ให้ก็ตามที่แม่บอกอ่ะ ให้รักษาสุขภาพด้วยนะ งานอ่ะทำเยอะๆได้ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยดูแล แล้วแบบปีอ่ะ ห่วงอะไรแม่เหรอ อ่า ก็สุขภาพครับก็แก่แล้วอะปีนี้ก็เข้า 64 ใช่ไหม แล้ว ก็อายุเยอะแล้วครับ แล้วชอบไปไหนมาไหนคนเดียว เข้าก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชอบนั่งรถเมย์ชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบไปไหนมาไหนคนเดียวบางทีแบบต้องมีคนดูแลอะ ไม่ต้องห่วง นี่เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ สบายอยู่แล้ว ยังซ่าอยู่ไม่ต้องห่วง แม่ก็ภูมิใจเขาที่เขาพอจบมาก็มีงานทำที่ดี แล้วเขาก็ดูแลครอบครัวของแม่ของพี่ของเขาทุกคนน่ะ ทั้งบ้าน เขาดูแลได้ทุกคนน่ะเขาก็ยังภูมิใจเขาอยู่ว่าโอเค ถึงเขาจะเป็นลูกคนเล็ก แต่เขาก็ดูแลพี่ได้ดูแลพ่อแม่ได้ ก็ภูมิใจเขาตรงนี้แหละนะเห็นเขาอย่างนี้แล้วแม่ก็หายห่วงไปเยอะเหมือนกันน่ะว่าเขาก็รู้จักเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ทำไมวะตอนเด็กๆฉันก็ยังไง ก่อนนี้ไม่รู้อะไรเลยวันหนึ่งก็ขอสนุกสนานไปวันหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เขามีงานทำแล้ว แม่ก็ภูมิใจเขาตรงนี้ แต่ว่าวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับที่มาทำรสมือแม่นะครับให้พวกเราชิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งต้องขอบคุณพี่อาร์มด้วย ครับ ที่วันนี้นะครับมาช่วยกันเป็นแบบผู้ช่วยทำอาหารนะครับแล้วก็ทำให้ชนะด้วยวันนี้ เฮ้ย อย่าอวด แต่วันนี้ก็สนุกมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีอะไรจะแบ่งให้แหละ บอกว่าไม่เอาเลย พี่อาร์มครับฝากผลงานหน่อยครับ ได้ครับ ตอนนี้นะครับก็มีรายการอาร์มแชร์นะครับ ทุกวันพุธเว้นพุธนะครับผมทาง YouTube GMMTV นะครับ แล้วก็มีเวกับชนีนะครับ แล้วก็55กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ผมน่าจะประมาณกลางๆปีได้ดูกันครับ โอเค และอย่าลืมนะครับติดตามรายการลดมือแม่นะครับ ทุกวันพฤหัสเว้นพฤหัสนะครับผมใน Channel YouTube ของ GMMTV นะครับ เวลา 2 ทุ่มเดี๋ยวเจอกันนะครับผม และอย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับผมแล้วก็กดอะไรนะ กระดิ่งกิ๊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 ง นั่นแหละจ้า วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครั ครับ ก่อน ก็อยากจะบอกกันว่ายังไงก็ดูแลพี่เขาไว้ด้วย เพราะว่า พี่ต้องดูแลผม เพราะพี่เขาก็เป็นคนนิสัยอย่างนี้แหละควรยังไงกันก็ยอมเขานิดนึง เพราะว่าเขาก็เป็นคนอย่างเงี้ยโวยวายเก่ง แต่ไม่มีอะไรหรอก
สนุกไปวันหนึ่ง สนุกเลยค่ะ ปากก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ จะรักเธอจนหยุดหายใจ